ไข่หวานแม่ตื่นมาแล้วครับแม่ตื่นมาฟังเสียงไข่หวานแล้วครับไหนเอกให้แม่ฟังครับเอกให้แม่ฟังหน่อยสิลูกคนเก่งเร็วเอกเร็วเอกครับเอกเร็วเอกให้แม่ฟังนะครับเมื่อกี้เอกโชว์แอบเอกอยู่ไกลๆเนาะไหนใครจะเอกให้แม่ฟังใกล้ๆครับใครจะเอกให้แม่ฟังใกล้ๆครับ